วันนี้ก็มีลำโพงบลูทูธมาให้ซ่อมอาการไฟบ่เข้าแล้วก็เสียบปลั๊กเปิดบังแล้วแต่ว่าไฟบ่เข้าเลยดอก LED บ่ฮุ่งกับบ่หลายเรื่องกับมั่งน็อตออกมาเบิ่งเลยมั่งมาก็เห็นซีคอนเดนเซอร์เป็นซีไฟ300ปูดบวมอันนี้มันสายลำโพงถอดออกมาสังเกตเบิ่งค่าของมันละแม่น22ไมโคร400โวลต์ก็มิเตอร์มาสิมาวัดเบิ่งว่ามันมีตัวใดช็อตที่ว่าเฮ็ดให้ซีปูดขนาดนี้ลักๆก็แม่นไดโอดเร็กติฟาย4ตัวนี้คันมันช็อตมันจะเฮ็ดให้ซีปูดเพราะว่ามันมีไฟ AC ทะลุเข้ามาในวงจรของมันวัดเบิ่งแล้วก็เห็นช็อตตัวหนึ่งละค่อยก็สลับสายวัดเบิ่งใหม่ช็อตอีหลีช็อต2อันต่อมากับมั่งออกมาเบิ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนไดโอดไขมามันติดจำตัวนี้ถอดออกฟิวที่ว่าระเบิดบ่เห็นเลยเหลือติดต่อขอก็สิถอดคอนเดนเซอร์ออกมาแล้วก็สิหาตัวใหม่มาเปลี่ยนตัวนี้ก็ออกมาแล้วต่อไปก็แม่นสิถอดไดโอดแล้วก็ต่อของฟิวที่ว่ามันยังติดอยู่ในแผ่นถอดออกมาทำอีทกาแมนตืมตะกั่วไปก่อนเพราะตะกั่วเก่ามันแข็งมันดูดออกยากหลังจากนั้นก็ดูดตะกั่วก็ดึงเอาไดโอดออกมาเทละอันอันนี้มันไดโอด4อันมันรวมวงจรเป็นวงจรเร็กติฟายก็มิเตอร์มาวัดเบิ่งว่ามีตัวใดแน่ช็อตมันขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างตัวนี้ดีอยู่มาเบิ่งตัวที่2นี่เคมิเตอร์ตีขึ้นสูงกับเบื้องกับข้างก็ตีขึ้นสูงคือกันอันนี้มันช็อตตัวนี้ช็อตแล้วเบิ่งอันที่3มันตีขึ้นสูงนี่แม่นแล้วช็อตแน่นอนวัดอีกข้างหนึ่งก็ตีขึ้นสูงคือกันช็อตอันที่4นี่ตีขึ้นบ่สูงปานใดวัดเบิ่งอีกข้างหนึ่งบ่ช็อต2แล้วก็บ่ช็อต2ข้อยก็สิเปลี่ยนใหม่เบิดเลยเพราะว่าอันเก่ามันบ่รับประกันละเปลี่ยนใหม่เบิด4อันเบอร์มันเนี่ยแม่น 1N4007 1 แอมป์ 1000 โวลต์ถ้ามีก็งอขามันก่อนงอขาแล้วก็ใส่เข้าไปอันนี้มันฟิวหางโนที่แบบโตมันก็ค่อนข้างใหญ่ๆแน่เพราะว่าตัวน้อยหาซื้อบ่ได้ใส่เข้าไปแล้วก็งอขามันก่อนซะมันสิตกออก
พอข้ามมาแล้วก็จอดขอจอดฟิวก่อนอันนี้ก็มันขาไดโอดคอนเดนเซอร์ตัวใหม่มาใส่แต่ว่าค่าเก่ามันซอกบ่ได้ก็เป็น22ไมโครคือเก่าแต่ว่าโวลต์มันเป็น450โวลต์โตมันจะใหญ่ก่อนแต่ก็ใส่กันได้ใหญ่ก่อนก็แฮงดีข้อยก็ใส่ไปแล้วล่ะบัดนี้ก็เสียบสายลำโพงเหียมห้อยกวดกาเบิ่งความเหียมห้อยมันแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็หั่นน็อตหั่นน็อตแล้วก็เสียบปลั๊กลองเบิ่งเสียบปลั๊กลองเบิ่งก็ไฟติดขึ้นมาแล้วไฟติดขึ้นมาแล้วก็ซอกหาเมมโมรี่มาเสียบเบิ่งเมมเพลงหลังจากเสียบเข้าไปก็ถ้าให้ USB แพดได้เสียงดังขึ้นมาก็เสียงดังขึ้นมาแล้วถือว่าใช้งานได้ปกติแล้ว